ข้าวสวยคลุกกับน้ำมันงาและปลาทูใส่ผักตามลงไปถั่วฝักยาวหอมแดงซอยผักชีลาวคลุกให้เข้ากันอีกครั้งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะติดตามสูตรอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Moms Cooking กด Subscribe Kids Kitchen แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรานะคะ